สวัสดีค่ะพี่น้องพองไปสุขุสุขคนค่ะวันนี้แม่มุ้ยกาพามาเที่ยวทะเลอีกแล้วค่ะทะเลกะสีมงนีนะคะก็จะเป็นทะเลน้ำตื้นค่ะพอดีมื้อนี้น้องแอมเนาะค่ะโมที่อยู่ในเกาะนี่แหละค่ะเพื่อนพาแม่มุ้ยมาทะเลมงนีนะคะเพื่อนว่าแม่มุ้ยบ่เคยมาฟังทะเลฟังนี่เลยนะคะเป็นทะเลฟังช่อดักนะคะก็คือเป็นทะเลอีกฝั่งหนึ่งค่ะเป็นทะเลน้ำตื้นนะคะมองนี้ทะเลน้ำตื้นเพียงต้นขาเองนะคะน้ำใสมากๆเลยค่ะคนว่ามองนี้น้ำใสแล้วก็น้ำตื้นไปไกลเลยค่ะมือนี้แม่ไม่กันเลยอยากมาน้ำเพลินนะคะมาเบิงว่ามันสีเป็นจังไดนะคะก็เลยเอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องนะคะให้เบิงน้ำกันค่ะอยู่ใต้โฮมโซนเลยค่ะนั่งฟังเสียงนกห้องเพลินๆน้ำกันค่ะมาค่ะแม่มือสีผ้ายางไปเบิงในน้ำทะเลขาวเพื่อเห็นดำๆนะคะมันเป็นอีหยังงามค่ะเบิงค่ะสิผ้าไปเบิงค่ะไปเบิ่งค่ะแนวดำๆนะคะว่าเพิ่นเป็นอีหยังค่ะน่าสิเป็นหญ้าทะเลเนาะค่ะนะคะแม่มือพาไปเบิ่งใต้น้ำค่ะ
แนมเห็นนะคะ ที่เห็นดำๆเนี่ยแมนเลยค่ะ เป็นหญ้าทะเลทั้งนั้นเลยค่ะ เพิ่นอาศัยในโขดหินเนาะค่ะ ดอกเพิ่นสวยงามมากๆเลยค่ะ เพิ่นอาศัยในโขดหิน